นี่คือชิวาว่าชื่อน้องคริสนะครับวันนี้น้องคริสจะมายังช่างหวนสงสัยนะครับกับบางสิ่งดูนะคริสคริสนี่น้องคริสชอบกินส้มชอบกินแอปเปิ้ลแตงโมกินได้หมดเลยเนาะเนาะอันนี้ก็ทักทายกับเพื่อนๆแค่นี้เนาะน้องคริสเนาะน้องคริสเนาะน้องคริสเนาะบายบายดิบายบายคริสบายบายดิวันดีก่อนวันดีวันดีทำไงวันดีอ่ะวันดีดิวันดีมาวันดีวันดีวันนี้แค่2,000นะวันนี้แค่2,000นะวันดีครับวันดีครับนี่วันดีครับสวัสดีครับไปก่อนนะครับ